นี่จ้ะทำไมต้องพูดเสียงเบาด้วยอ่ะมีอยู่ห้องเดียวนี่เขียวนิดเดียวทานเลยค่ะนี่นะคะยาวไปถึงโน่นในห้องของเราไม่มีใครพักสักคนต้องเอาบัตรนี้มาด้วยโชว์บัตรด้วยนะคะนี่ต้องเอามาทุกเกาะเวลาถ้าเป็นเฟซเข้าไปจะให้เช่าก็ดีจะไม่ได้อันนี้เช่าใช่ไหมพี่ได้แต่ว่าถ้าเรือถ้าเรือให้เรือครับ2 คนใช่มีดำน้ำอยู่กินคอมเป็นยังไงฮะจะทำอะไรเคยลงเป็นสีหมดแล้วนะตังค์อ่ะจะช่างหาใหม่จะหาใหม่ได้ไหม มองไม่เห็นอะไรมันอาจจะมีแบบที่สวยๆก็ได้นะแต่แบบเรายังหาไม่เจอหรือเปล่า